ตอแหลพี่คุยกับเราอย่างหนึ่งแล้วแม่งไปเอาเราไปว่าเสียหายอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่าแม่งมีทุกอู่พี่แล้วมีอะไรนะสมัยเนี้ยผมเห็นอู่นะแม่งพิมพ์ด่าในโซเชียลก่อนแล้วแทนที่มึงมีมาถามก็โทรไปคุยกับแม่งไปก็จบแล้วรถที่แรงที่สุดคือรถที่สมบูรณ์ที่สุดรถที่ลองเยอะที่สุดผมเป็นลูกคนจีนนะพี่เขาจะแบบค่อนข้างระเบียบเยอะมันก็จะเหมือนตีกรอบให้เราอยู่บีบบังคับเยอะอะไรเงี้ยก็อยากถามความรู้สึกเขาเมื่อก่อนมากกว่าที่วิ่งเทมละครโดนผมแดกเลยครับสวัสดีครับผมช่างเบิร์ดหลัก5ครับชื่อจริงก็สุภโชคลีเลิศพันชัยครับก็สมัยเด็กๆนะครับที่บ้านผมทำสวนครับก็มีพี่น้อง4คนก็มีผมแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งอยู่กรุงเทพแล้วก็ช่างอูช่างอ๋องน้องผมคนที่2เนี่ยไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กๆแล้วไปอยู่กับอาโกก็เลยไม่ค่อยได้ทำเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเครื่องยนต์มีเหลือผม3คนพี่น้องนะครับผมแล้วก็ช่างอูช่างอ๋องที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะพี่ก็สมัยก่อนมันถนนรถยังไม่ถึงบ้านมีแต่เรือก็เลยทำเรือทำเครื่องยนต์การเกษตรอะไรพวกนี้มาก่อนมากกว่าพี่แล้วพอเหมือนกับความเจริญเริ่มมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีแรกก็ถนนลูกรังเข้าอย่างเงี้ยก็เริ่มเล่นมอไซค์ก่อนพี่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาแต่เต้าไปเรื่อยๆจนมาเป็นรถยนต์อะไรพวกนี้ครับต้องยอมรับความจริงก่อนพี่ว่าสมัยก่อนบ้านเรามันเหมือนกับถนนรถมันเพิ่งเข้าใหม่ๆมันก็ไม่มีคนที่แบบเก่งๆไม่มีเซียนอยู่แถวๆนี้เราก็เหมือนครูพักรักจำดูหนังสือสมัยก่อนมันจะมีนิตยสารนะที่มอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาดูซื้อมาอ่านแล้วก็ศึกษาจากตรงนั้นมันก็เลยทำให้เราตั้งแต่ตอนแบบเรียนม.ต้นแล้วพี่ก็เลยสนใจชอบพวกนี้แล้วด้วยความที่บ้านเราก็ทำเครื่องอะไรเงี้ยสมัยก่อนก็คือเหมือนว่างอย่างงานสวนก็มาทำเครื่องพวกนี้ด้วยแล้วก็ทำพวกเครื่องการเกษตรเนี่ยมันก็เหมือนกับค่อยๆจากไม่เป็นเลยผิดถูกก็ค่อยๆมีความรู้ขึ้นมาทีละนิดอะพี่ลองผิดลองถูกทอตอนโตขึ้นมาจบม.3เนี่ยก็เลยคิดว่าจะไปไหนระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพเลยคิดว่าไปสายอาชีพดีกว่าส่วนตัวผมก็เลยเลือกด้านนี้สมัยก่อนเด็กเรียนช่างยนต์จะเยอะอาจารย์ที่เทคนิคเขาบอกเนี่ยเธอไม่ต้องไปสมัครหรอกช่างยนต์นะคนเรียนเยอะเขาว่าโอกาสติดยากเขาว่าให้ไปเรียนพวกช่างเชื่อมช่างก่อสร้างอะไรพวกนี้แทนเขาว่าคนสมัครน้อยไอเราก็เหมือนกับคล้อยตามนะพี่ไปจนถึงแบบคนสมัครคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะถึงเราแล้วไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจวนมาต่อแถวไม่กับพี่ไม่เอาต้องเอาช่างยนต์ได้กะว่าถ้าสมมติสอบแล้วไม่ติดก็ไม่เรียนเกเรไหมผมว่าเด็กทุกคนมันก็เกเรพี่แต่ว่ารูปแบบการเกเรมันจะไอ้นี่มากกว่าไม่เหมือนกันส่วนผมมันก็เกระดับหนึ่งแต่ด้วยความที่สมัยก่อนผมเป็นลูกคนจีนนะพี่เขาจะแบบค่อนข้างระเบียบเยอะมันก็จะเหมือนเกได้ประมาณนึงแต่ไม่เยอะมากพี่เพราะว่าเขาเหมือนตีกรอบให้เราอยู่บีบบังคับเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็ดีนะครับมันทำให้เหมือนเราแบบไม่ออกนอกลู่นอกทางเยอะพี่แล้วตอนสมัยยังเคยมีแบบว่าดีกันอยู่ครับไม่มีพี่รุ่นผมไม่มีพี่มันมีนะพวกช่างเชื่อมช่างก่อสร้างตีกันแต่ไอ้พวกผมช่างยนต์ไม่มีมันไม่ได้ตีกันรุนแรงขนาดนั้นนะพี่ต่อยกันอย่างเงี้ยมีแต่ไม่ได้แบบขนาดนั้นเต็มที่แบบมึงกูแม่งไม่พอใจก็ต่อยอย่างแค่นั้นพี่ไม่ได้แบบไปข้ามสถาบันอะไรขนาดนั้นตอนนั้นก็คือที่เรียนจบมาแล้วผมต้องมาช่วยงานที่บ้านก่อนเพราะมันยังทำสวนอยู่ก็ทำสวนด้วยแล้วก็เหมือนเราเรียนจบมาเงี้ยมันมีพี่ชายผมคนนึงเขาเป็นโรงงานขนมเขาก็ต้องเหมือนมีรถที่วิ่งรับส่งขนมอะไรเงี้ยเวลามีรถเสียเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาซ่อมเงี้ยมันก็จะโดนดราม่ากับพี่คนแถวเนี้ยเขาบอกโอ้ยไอ้พวกเรียนอาชีวะแบบทำไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ชายผมเขาคุกคีกับผมอยู่ตลอดเขาก็เหมือนกับรู้ว่าเราทำได้ทำเป็นแต่ด้วยความที่ทีแรกเราเครื่องมือไม่เยอะก็ทำได้แต่งานง่ายๆแล้วก็เหมือนค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆทำจากงานง่ายๆก็ค่อยๆเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเงี้ยจนแบบมันค่อยๆเปลี่ยนความคิดคนอื่นจนเขาเริ่มเชื่อใจเราถึงเริ่มมีงานขึ้นมาเรื่อยๆพี่ก่อนที่จะมาทำรถทำเครื่องยนต์เนี่ยแสดงว่าไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลยทำสวนพอทำสวนเสร็จปุ๊บงานตอนที่ว่างจากสวนก็จะมาซ่อมเครื่องการเกษตรของตัวเองทำเครื่องเรืออะไรพวกนี้แล้วมันก็เหมือนกับ2อย่างพี่แต่เราสนใจเครื่องมากกว่าสวนเราก็เลยมาเน้นพวกเครื่องยนต์มากกว่าพอโตขึ้นมาเราก็เลยสวนเราก็เลยไม่ค่อยได้ยุ่งพี่มาสนใจพวกเครื่องยนต์
แล้วพอเรือเริ่มน้อยมีรถมอเตอร์ไซค์เราก็ไปมอเตอร์ไซค์ด้วยแต่ไอ้พวกเครื่องการเกษตรพวกนี้ก็ยังทำอยู่แล้วพอเล่นมอเตอร์ไซค์น่ะไอ้ช่วงที่เล่นมอเตอร์ไซค์มันก็แบบอันตรายเงี้ยพ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยอยากให้เราเล่นแต่ถามว่าเรานั่นเปล่ามันก็แอบไปนั่นอยู่ดีแต่เขาก็รู้แต่เขาก็เหมือนกับห้ามจากไป10 รอบเงี้ยก็เหลือน้อยหน่อยเงี้ยแล้วพอนั้นถึงจุดหนึ่งเราก็รู้ว่าเพื่อนเรารถล้มมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยตัวเราก็เคยเป็นแต่เราก็คิดว่าเราโชคดีนะที่เราเป็นไม่เยอะแต่เพื่อนเราเป็นเยอะกว่าเราก็เริ่มมองเห็นแล้วไอ้ที่เขาว่าเราที่เขาด่าเรามันจริงว่ามันอันตรายนะทีแรกคิดว่าล้มไปไม่เป็นไรโอ้โหโดนแบบขาหักแขนหักตายเลยเงี้ยก็มีเราก็เฮ้ยแม่งไม่เอาดีกว่าเว้ยแล้วพอถึงจุดหนึ่งชักเริ่มไม่เอาแล้วเรารู้ว่ามันอันตรายแล้วก็เลยเปลี่ยนไปเล่นรถยนต์พอเล่นรถยนต์มันก็ไม่ได้ขี่เดิมๆอีกอะพี่มันก็แต่งอีกอะ นะแต่มอไซค์ก็แผ่วไปก็เหมือนแทนที่จะออกไปบ่อยๆก็นานๆขี่ทีอะไรเงี้ยแล้วมันก็ซึมซับมาเรื่อยๆจนมาเปลี่ยนเล่นรถยนต์อย่างเดียวเลยมันก็อย่างน้อยก็เหล็กหุ้มเนื้อพี่ใช่ไหมมอไซค์เนื้อหุ้มเหล็กมันยังไงมอไซค์ก็อันตรายกว่าเพราะมอไซค์ผมก็เคยเวลาเราขี่ไปเฉยเข่าเป๋มาชนเราเงี้ยนะเราก็เจ็บตัวทั้งที่เราไม่ได้ไปอะไรเขาเลยเงี้ยมีตอนเรียนเนี่ยพี่แต่นั้นคือตอนเรียนอาชีวะไอ้แหละพี่ตอนทำโปรเจกต์จะจบก็ไปทำงานบ้านเพื่อนแล้วขากลับก็ขับมอไซค์กลับก็มาด้วยกัน2 คันก็ห้าวพี่วัยรุ่นก็แข่งกันแต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ได้แบบวิ่งแบบเหมือนมอไซค์เด็กแว้นสมัยนี้ไม่ได้วิ่งเร็วก็ขับวิ่งประมาณ100 นึงพี่แล้วเราวิ่งเหมือนมันเป็นช่วงทางโค้งรถ2 แถวออกมาจากซอยเขาก็มองแล้วว่าไม่มีรถเขาไว้มองซ้ายพอมองซ้ายเสร็จเขาออกเลยเราวิ่งมาขวาไงไอผมมาเบรกทันแต่เพื่อนแซงผมไปชนเต็มเลยพี่ยังดีแค่ขาหักอย่างเดียวพี่2 คนเลยหน้าเห็นคาตาเลยโอ้โหถ้าเมื่อกี้เป็นเรานะเรียบร้อยหน้าประมาณ20นิดนี่แหละพี่ไม่เกิน25 24 25เนี่ยพี่เพราะว่าตอนเราเรียนจบอายุ20มาพอ20เนี่ยเราก็ออกมาทำก็แก๊กประมาณ 2-3 ปีนะจากคนที่เขาไม่เชื่อเราเขาก็เริ่มเชื่อพอเริ่มเชื่อก็เริ่มเอารถมาทำก็ใช้เวลาอย่างนี้ประมาณ 2-3 ปีพออายุประมาณ24-25เนี่ยพี่ก็เริ่มนั่นแล้วว่ามันสามารถเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเราได้จริงนะมีรายได้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในครอบครัวเราเนี่ยคือแม่งแบบซ่อมรถเลยทำรถแต่งรถอะไรเงี้ยครับมันก็ตอนที่เอารถไปวิ่งที่สนามบินราชบุรีมากกว่าพี่สมัยนั้นเอาดากอนไอปั๊มสายไปวิ่งเวลาเขามีแข่งตั้งแต่ไอตอนที่เรา20ต้นๆเนี่ยคือเราก็เซียนไปดูอยู่แล้วพี่ แต่สมัยก่อนคือเรารู้ว่าทำแรงสู้เขาไม่ได้หรอกแล้วเราก็ไปดูอย่างเดียวไปดูว่าเฮ้ยเขาทำอะไรเขาทำปั๊มใส่เทอร์โบอะไรมีอินเตอร์แบบไหนใส่คัทใส่อะไรเงี้ยเราก็ไปดูศึกษาแล้วก็เอากลับมาทำรถเราแต่รถเราจากทีแรกวิ่งไม่ได้เรื่องก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมันถึงจุดหนึ่งเขามีเหมือนกับให้เราวิ่งรุ่นพวกมือใหม่ก็ไปสมัครวิ่งเลยพี่แพ้ก็แพ้ไม่ต้องซีเรียสเงี้ยแต่คือตอนนั้นไม่ได้คิดหรอกว่าจะวิ่งสู้เขาได้เราคิดแค่ว่าอยากไปขับวิ่งแข่งในสนามเราก็เลยไปวิ่งหนามบินลาดลีแล้วก็ค่าสมัครตอนนั้นน่าจะแบบ1,000มั้งหรือ500อะไรเนี่ยสมัยก่อนแล้วเราก็ยังไงก็วิ่งในสนามไม่อันตรายพอไปวิ่งจริงมันก็พอได้นี่ว่าไม่ขี้เล่ตอนนั้นก็มันสมมติมีรถแข่งละ10 คันเนี้ยเราก็อยู่ประมาณที่4ที่5ก่อนพี่ก็ไม่ขี้เล่ไม่ได้อยู่ท้ายแถวก็เลยกลับมาก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนแบบติด1 ใน 3ได้แล้วมันก็พอเป็นอย่างนั้นพอหลายๆสนามเข้าคนที่อยู่ที่อื่นก็เริ่มแบบให้ความเชื่อถืออะไรเงี้ยก็เริ่มมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่แล้วก็ปากต่อไปเหมือนเอาผลงานพิสูจน์พี่คันที่1โอเคคันที่2ที่3ที่4ที่5ไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็รู้จักช่างรู้จักคนที่เขาเล่นมาก่อนเยอะขึ้นเรื่อยๆเงี้ยแล้วเราก็เหมือนเราก็ไปถามเขาว่าพี่มันต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วคนที่เป็นช่างมาก่อนรุ่นพี่ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ดีนะเหมือนเราไปถามเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ไปถามเงี้ยเขาก็สอนเขาว่าเฮ้ยเองต้องอย่างนี้นี่เองเอาไอ้นั้นมาใส่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนเราก็ได้ความรู้จากเขามาด้วยมันก็เลยทำให้เราแบบไปได้เร็วกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยสมัยนั้นเป็นตอนที่เล่นคอมมาเร็วใหม่ๆพี่ตอนนั้นมันเริ่มต้นจากที่มีลูกค้าที่มาทำรถกับเราก่อนเป็นเครื่องคอมมาเร็วรุ่นแรกๆเลยแต่ว่าสมัยนั้นมันจะมีนักคอมมนตรีดีเซลพวกช่างนันเขาจะมีแก๊งอะไรถนอมกระเถาวันก่อนแต่ของเราไม่มีชื่อทีมเพื่อนในกลุ่มที่เล่นอยู่ด้วยกัน 3-4 คันก็เลยคิดว่าอย่างนี้เขามีชื่อทีมเราก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไปคิดกันมาได้ชื่อชบาก็เลยเอามาตั้งชื่อกันแล้วรุ่นแรกๆเรามีอยู่แค่3-4 คันเองพี่
ไม่รู้พี่เพื่อนในนี่มาก็เฮ้ยเอาชื่อดีดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะรุ่นนั้นมันเหมือนกับเป็นยุคที่คอมเร็วมาใหม่ๆด้วยพี่แล้วคนอื่นอะมองว่าเครื่องคอมเร็วแต่งไม่ได้พี่สมัยนั้นที่มี D4D มีไททันมี D Max ตัวแรกออกมาใหม่ๆพี่รุ่นอะเพราะยุคที่ผมเล่นปั๊มสายยุคผมก็คิดว่าคอมเร็วมาเล่นแรกๆโอ้โหอย่างวีโก้พี่วิ่ง18วิอะโอ้ยเมื่อไหร่แม่งจะทันปั๊มสายเพราะรุ่นนั้นปั๊มสายวิ่ง14ต้น13ปลายอยู่พี่ถ้ารถแข่งก็วิ่ง13ต้นเราก็มองว่าโอ้ยคอมเร็วแม่งแต่งยากแม่งไฟฟ้าแรงสู้ไม่ได้หรอกแล้วสมัยนั้นพวกกล้องอ่ะมันยังไม่ค่อยมีก็คิดว่าแรงสู้ไม่ได้แต่ที่ไหนได้พี่ไม่ถึง6 เดือนเลยนะคอมมนตรีดีเซลมาพีคพาวเวอร์แป๊บเดียวมาวิ่ง12เลยพี่โจนแบบโอ้ยมันก้าวกระโดดขนาดนี้เลยแต่สมัยนั้นมันคือกล่องพีคพาวเวอร์มันก็คือกล่องรีแมปเหมือนสมัยนี้เลยพี่แต่รุ่นนั้นมันไม่มีใครทำได้มีเขาคนเดียวเงี้ยแล้วเราเหมือนกับเรารู้แหละเบนซิน 1J 2J สมัยนั้นใส่กล่องก็แรงแต่ถามว่าสมัยนั้นมันยังไม่มีกล่องอ่ะพี่มีแต่ ECU Shop ก็เลยพอเราเห็นแล้วเฮ้ยแม่งเหมือนกับ Peak Power แรงไม่ได้แล้วเราต้องเล่นมั่งแล้วเราคิดว่ารถที่ใช้ปั๊มสายเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหมดไปรถป้ายแดงที่ซื้อมาใหม่ตอนเนี้ยก็จะเริ่มเป็นคอมมาเร็วแล้วเราก็เลยคิดว่าเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้แหละมันจะได้ตามทันเทคโนโลยีก็เลยแม่งไปคุยกับ ECU Shop ขอเป็นดีลเลอร์แล้วเราก็เอากล่องมาเริ่มจูนแล้วก็เริ่มทำลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆแล้วเราเรียนจบทั้งยนต์มาพี่มันก็ลองผิดลองถูกแบบมีหลักการและเหตุผลอะไม่ได้มั่วพี่มันก็เลยทำให้เราเจอเร็วกว่าคนอื่นรถอะไรอะพี่มีคู่ต่อสู้เยอะ ถ้าคอมเร็วรุ่นแรกๆเลยก็พีคพาวเวอร์นี่จ็อบมนตรีนี่พี่นักคอมเนี่ยเพราะสมัยปั๊มสายผมก็ไปทำปั๊มกับแกแต่พอปั๊มสายมันช่วงยุคท้ายเหมือนเราก็ไปทำกับเขาแหละแล้วก็พอเริ่มเป็นคอมเร็วก็ดาวลอยเป็นญาติผมด้วยก็มาทำดาวลอยด้วยแต่มนตรีดีเทลก็ไปทำพี่แต่เวลาไปแข่งเหมือนเราใช้กล่อง ECU Shop เขาใช้พีคพาวเวอร์มันก็เลยเหมือนอยู่คนละทีมแต่ไม่ได้ว่าทะเลาะกันนะแล้วก็เหมือนพัฒนามาเหมือนกับเขาก็เร็วเราก็เร็วเขาก็เร็วเราก็เร็วอะไรเงี้ยแล้วรุ่นนั้นคนอื่นทำไม่ได้มันก็เลยมีผมกับมนตรีดีเซลแค่นั้นเพราะอย่างเมื่อก่อนรุ่นแรกๆอย่างพวกพี่เอเทอร์โบเนี่ยเขาเล่นปั๊มสายผมก็แข่งเขามาแล้วแต่ว่ารุ่นนั้นเราไปคอมเร็วก่อนเขายังเล่นปั๊มสายอยู่แล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็หยุดเล่นปั๊มสายไปเลยไปเล่นคอมเร็วอย่างเดียวแล้วพวกพี่เอถึงมาเล่นคอมเร็วทีหลังมันก็อาจจะมีแหละพี่แต่มันเหมือนไม่ได้รุนแรงเหมือนสมัยนี้พี่เพราะมันเหมือนกับพูดคุยกันคนละทีแล้วมีอะไรส่วนใหญ่จะเหมือนกับอู้โทรคุยกันเลยมากกว่าพี่ไม่ได้ด่าฝากกันเหมือนสมัยนี้แล้วมีอะไรพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่มันโทรไปคุยเนี่ยมันจะเคลียร์รู้เรื่องเลยว่าเอ้ยแม่งเป็นอะไรใช่คนนอกไม่รู้เรื่องหรอกพี่ไม่ได้มีตัวเสียบใช่มันตอบยากว่ะพี่ถ้าถามส่วนตัวผมนะผมว่ามันขึ้นอยู่กับดราม่าเรื่องอะไรวะพี่แล้วก็ไอ้ดราม่าเรื่องนั้นเขาทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรบางทีดราม่าพิมพ์ไปพิมพ์มาสมัยนี้แม่งมั่วไปเรื่องอื่นก็มีอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนกับห่างเครื่องรู้ไม่จริงก็มาพูดทรงเดชอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นเละเทะกันไปหมดไงผมว่าจริงๆที่มีดราม่าถ้าเจ้าของต้นเรื่องคุยกันเองผมว่าไม่มีอะไรหรอกพี่อยากให้ทุกอู่คุยกันมากกว่าพี่ผมก็จะได้ตัดปัญหาเรื่องดราม่าเนี่ยแล้วมีอะไรนะสมัยนี้ผมเห็นอู่นะแม่งพิมพ์ด่าในโซเชียลก่อนแล้วแทนที่มึงมีปัญหาก็โทรไปคุยแม่งไปก็จบแล้วใช่ปะอยากงั้นมากกว่าแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เหมือนกับให้มีเป็นอะไรสมาคมบ่หรืออะไรเงี้ยให้ทุกอู่แม่งคุยกันเวลามีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมันจะได้คุมหลายๆอย่างไปในทางเดียวกันไม่ใช่สมัยนี้มาแบบอะไรตัดราคากันปั้นกันมั่วเละเทะไปหมดพี่ไม่รู้อันนี้ผมไม่ชัวร์มันอาจจะมีพี่แต่บางทีเราก็ไม่รู้เงี้ยก็มีอาจจะมีคนโจมตีเราว่าเราเสียหายเงี้ยก็อาจจะมีแต่มันตอบยากพี่มันไม่เคยอันนี้กับเราเองแล้วบางทีมันที่ผมเคยเจอคือมีเรื่องความเข้าใจผิดมากกว่าบางทีลูกค้าทำรถไปเงี้ยหาว่าเราเติมน้ำมันสกปรกหาว่าเรายำของเนี้ยแต่บางทีเขาไม่ได้ดูว่าไอสิ่งที่เราซ่อมใหม่ๆเนี่ยกับไอของเก่าเขานี่มันคนละส่วนกันหรือเปล่าผมเคยมีตอนนั้นลูกค้าเป็นอะไรวะขับรถมาเปลี่ยนเทอร์โบมั้งเขาเปลี่ยนเทอร์โบไปเสร็จแล้วขับแล้วพังแต่อย่างอื่นมันเสียไม่เกี่ยวกับเราโทรมาโวยวายใหญ่เลยหาว่าเราทำพังอย่างงู้นนี้งั้นแต่พอย้อนกลับไปดูจริงๆอันนี้มันเสียคนละจุดกับที่เราทำเพราะว่าแม่งบางทีแบบเราทำจุดนี้แต่จุดอื่นมันเสียแต่ลูกค้าไม่เข้าใจอ้าวพี่ผมเพิ่งออกมาแป๊บเดียวพังอีกแล้วเงี้ย
เหมือนเราเล่นแต่รถรุ่นใหญ่ๆมากกว่าพี่รุ่นเล็กๆเราไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่าน้องผมเป็นช่างกูช่างอ่องแยกออกไปทำกันเองแล้วผมอะเหมือนกับต้องดูแลพ่อกับแม่ด้วย มันก็เลยทำให้เราอะ แม่งเวลาที่เราโยนทุ่มกับรถอะแม่งลดลงพี่มันก็เลยเราก็เลยประเมินขีดความสามารถตัวเราเองแล้วว่าเนี่ยเราไม่สามารถมีเวลาไปทุ่มกับรถแข่งได้เต็มร้อยผมก็เลยแม่งคิดว่าแม่งเราก็ถอยออกมาหน่อยหนึ่งเราก็มาทำรถถนนรถลูกค้าถนนดีกว่าเดี๋ยวตอนหลังมีเกี่ยวกับตั้งได้มีโควิดอ่ะพี่คนเริ่มมาเล่นเรือด้วยก็เลยแม่งเหมือนไปทางเรือด้วยมากกว่าแล้วเรือมันง่ายตรงที่บ้านผมอยู่ติดคลองเนี่ยบ้านก็หย่อนเครื่องลงคลองเราก็ลองได้แล้วเราขับเองได้เราลองเองแล้วออกไปหน้าบ้านก็ลองได้แล้วพี่มันก็เลยไม่ต้องวิ่งไปสนามไงหลังก็เลยกลายเป็นแม่งเราก็เลือกว่าเฮ้ยรถนะถ้ารายการใหญ่ๆถึงไปวิ่งรายการเล็กๆรุ่นเล็กๆเราก็เลยแม่งไม่มีเวลาทำเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปทุ่มเหมือนสมัยก่อนนะครับพี่ถ้าถามผมว่าโอเคแล้วนะพี่เพราะว่าผมคิดว่าเราอะไม่สามารถยืนที่หนึ่งได้ตลอดเวลาหรอกพี่เราคิดว่าถ้าเราเป้าหมายเราตั้งไว้เท่าไหร่เราไปถึงจุดนั้นได้เราก็โอเคแล้วพี่เราไม่จำเป็นว่าโอ้ยกูต้องที่หนึ่งแม่งทั้งชาติเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่เอามามันต้องมีตัวตายตัวแทนอยู่แล้วผมว่าคนที่พร้อมที่สุดอ่ะคือคนที่เร็วที่สุดเป้าหมายในชีวิตอะเหรอก็ทำงานมากกว่าพี่ดูแลครอบครัวพ่อแม่อะไรเงี้ยมากกว่าพี่แล้วก็ลูกๆอีกกันเหมือนลูกเราโตแล้วเงี้ยนะสมัยก่อนเรายังไม่มีลูกก็สบายเลยพี่เต็มที่เลยเนี่ยรถเนี่ยแม่งทำห่ำลุ่งห่ำค่ำเลยสมัยนี้ไม่ได้อะเด็กสมัยนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาด้วยว่าเขาสนใจแค่ไหนอะพี่อย่างลูกน้องเราเองบางทีอย่างบางคนก็สนใจบางคนก็ไม่สนใจเลยพี่บางคนไอคนนี้ไม่สนใจพี่เข็ดแทบตายมันก็ไม่เอาเงี้ยก็มีใช่ไหมมันก็เลยอย่างลูกเราเนี่ยเราก็เหมือนกับสอนได้ระดับหนึ่งก็ยังบอกไม่ถูกที่ว่าจะได้ถึงแค่ไหนแต่ก็ถ้าเขาสนใจเราก็เต็มที่อะพี่แต่มันจะไปได้แค่ไหนมันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองมากกว่าพี่แต่ถามว่าถ้าอยากได้ไหมก็อยากได้ก็อยากให้ทำได้อะไรเงี้ยแต่ของเนี้ยมันก็ไม่แน่พี่เพราะว่าเรามีประสบการณ์จากลูกเจ้าของอู่อีกอู่หนึ่งรุ่นพ่อเขาเนี่ยสร้างชื่อเสียงไว้แบบอลังการมากเลยพี่แต่พอมาถึงรุ่นลูกเนี่ยคือไม่เอาแบบขวากับซ้ายเลยพี่ลูกนี่แบบไม่สนใจอะไรเลยนะพอหมดยุคพ่อก็เลยเหมือนกิจการนั้นก็คือแม่งก็ต้องแบบยุติลงไปซึ่งเราเห็นเราไม่อยากเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าเราจะทำให้มันแบบลูกมาต่อได้100%หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้พี่ก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าตัวเขาเอาด้วยหรือเปล่าถ้าถามส่วนตัวผมคิดว่าผมจริงใจกับลูกค้าผมเคยเป็นคนที่ต้องเก็บตังค์แล้วถึงเอาเงินไปแต่งรถผมอยากให้ลูกค้าได้ของที่ดีที่สุดเพื่อใส่รถเขาในงบประมาณที่เขามีแต่บางคนไม่เข้าใจนะบางคนมาทำรถเงี้ยโทรมาผมชอบถามว่าเฮ้ยพี่มีงบกี่บาทอะไรเงี้ยบางคนแม่งไม่เข้าใจหรือบางคนแม่งบางทีบอกเหมือนกับคิดว่าเราถามก่อนแล้วเนี่ยว่ามีงบกี่บาทคิดว่าเราแม่งต้องแพงต้องอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแม่งไม่ใช่พี่เราต้องการให้สมมติเรามีงบ 5,000 ก็ทำ 5,000 มีงบ100,000ก็ทำ100,000แล้วเขาจะได้ของที่คุ้มค่าเงินที่เขาเสียไปมากที่สุดไงผมไม่ใช่คนนี้แบบไปหลอกแดกทีละ5,000 รวมๆเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นแม่งไม่ใช่นิสัยผมพี่แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบก็เหมือนหาว่าเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่มุมมองพี่ผมว่าเราเป็นตัวของเราเองที่เหมือนกับเสมอต้นเสมอปลายดีที่สุดใครจะคิดไงช่างหัวมันพี่ผมจริงๆเลยพี่จริงเพราะผมไม่ได้ไปคิดร้ายกับลูกค้าแต่ถ้าคุณจะมองผมในแง่ลบก็เรื่องของคุณผมไม่ได้เป็นงั้นอันนี้เราก็ไม่รู้จะไปห้ามความคิดเขาไงแต่ถ้าคนเคยทำกับผมเคยเล่นกับผมเขาจะรู้เลยเฮ้ยช่างแม่งเอาดีๆเลยเพราะว่าเคยมีลูกค้าที่เราทำแบบนี้ไปคือสมัยก่อนลูกค้ามาใส่กล่องเนี่ยดีแม็กเนี่ยก็คือใส่กล่องของผมวิ่งไป 4-5 ปีจนเขาขายรถทิ้งซื้อคันใหม่ก็กลับมาใส่กล่องของผมอีกเขาว่าทำกับช่างดีกว่าไกลหน่อยแต่ว่าแม่งทีเดียวจบแล้วเขาไม่เคยพังเลยแต่เขาบอกว่าเพื่อนเขาบอกมาหาเราไกลเขาว่าทำแถวบ้านเขาเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเขาทำกับผมไปไม่เคยพังเลยทั้งที่กล่องรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันรถแบบเดียวกันเขาก็เลยบอกว่ามั่นใจวิ่งมาหาเราดีกว่าเสียเวลาแค่วันเดียวคุ้มกว่ามีพี่ทำได้พี่แต่ผมก็บอกก่อนเลยพี่ผมทำให้ได้ผมไม่รับประกันนะมีพี่แต่คือผมเป็นคนตรงๆคุยเคลียร์ให้จบถ้าพี่รับได้ผมก็ทำได้แต่ถ้า
อะไรที่ผมรับไม่ได้ผมก็ไม่เอาพี่มันก็มีแล้วบางทีลูกค้าบอกว่าเนี่ยผมมีของหมดแล้วจะมาให้จูนอย่างเดียวแล้วตั้งเป้าว่าหูยแล้วผมต้องวิ่งเท่านั้นเท่านี้ผมบอกพี่งั้นผมไม่รับหรอกจริงคุยแล้วก็จูนเลยพี่ผมบอกพี่ไม่ได้หรอกถ้าพี่จะเอาแรงต้องตามผมถ้าไม่ตามผมไม่รับทะเลาะกันก่อนเลยพี่จะได้ไม่ต้องมานั่งด่ากันทีหลังพี่แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ซีเรียสพี่ผมมีของแบบเนี้ยวิ่งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเอาที่ช่างว่าโอเคอย่างนั้นผมโอเคทำได้พี่จะไม่จบที่อื่นมาไม่ให้ผมแก้ผมก็รับแต่คือเราก็ต้องคุยก่อนเอ้ยพี่ถ้าอันนี้ใช้ไม่ได้พี่ต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าอันนี้พี่โอเคแรงเท่านี้ก็พอพี่ไม่ได้ซีเรียสความแรงเยอะแยะก็จูนเท่าที่ของมีผมก็ทำได้พี่ไม่ซีเรียสอย่างเวลาจูนกล่องเนี่ยขั้นแรกผมถามลูกค้าก่อนเลยพี่ซีเรียสเรื่องควันดำเปล่าเพราะกล่องเนี่ยมันจะปรับโหมดได้นะอย่างกล่อง ECU เงี้ยจะมีโหมด1โหมด2ปิดกล่องถ้าอย่างผมเวลาผมรีแมปเนี่ยผมก็รีแมปให้รถไม่มีควันโหมด1ก็มีควันนิดหน่อยโหมด2ก็ควันดำมาพี่เอาตามตรงๆตามวัยรุ่นอ่ะเพราะว่าเวลาเราอยากแรงก็เปิดโหมดให้ต้องควันดำมันยังไงมันก็แรงกว่าควันไม่มียังไงแรงสู้ไม่ได้แต่ลูกค้าบางคนบอกพี่ผมไม่เอาโหมด2เนี่ยไม่มีควันก็ได้แต่โหมด1ก็แรง100โมงมาอีกหน่อยปิดกล่องก็ขี่สแตนดาร์ดเลยก็ทำได้เหมือนกันแต่แบบนั้นเราจะถามลูกค้าก่อนแล้วเราก็จะทำให้มันตรงตามที่ลูกค้าอยากได้มากที่สุดพี่มันก็ส่งผลพี่ก็นิดนึงอะพี่มันสู้เมื่อก่อนไม่ได้อะอย่างสมัยก่อนมันจะแบบเหมือนเต็มที่พี่อยากใส่อะไรใส่เลยอะไรเงี้ยสมัยนี้ก็จะเหมือนกับลูกค้าแม่งเหมือนกับซีเรียสเรื่องงบประมาณก่อนแล้วเงี้ยซึ่งแม่งเราก็ยอมรับความจริงเพราะมันแย่ไปหมดมันยกเว้นแบบพวกที่สีเทาๆอะพี่อย่างนั้นเขาแม่งไม่ซีเรียสเนี่ยแม่งต้องสุดทุกอย่างถ้าอย่างนั้นมันก็เต็มที่พี่แล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยเป็นในตัวสีเทาอ่ะมันเยอะทำกับใส่เพื่อจะทำไหมพี่ทำพี่เราพูดตามตรงเขาตังมาให้พี่ไม่เอาใช่ปะยังไงก็ต้องทำแต่เราก็เหมือนกับคือเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้หรือบางทีผมเคยเจอนะเราคิดว่าคนนี้เทาจริงๆเขาอาจจะไม่เทาก็ได้เขารวยอยู่แล้วเนี่ยแต่มุมมองคนเขาอาจจะมองหาว่านี่นู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นสีเทาจริงๆแม่งเขาอาจจะไม่เทาก็ได้พี่คนเราเหมือนสมัยนี้มันมองแต่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้ไงบางคนดูว่าคนนี้ใส่สะอาดเลยอาจจะเทาก็มีพี่มันดูไม่ได้อะมันฟันธง100%ไม่ได้อะแล้วเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจเขานี่เขามาจ้างเราทำเขาตังค์มาให้เราทำรถเราก็ทำตามนั้นจบพี่ไม่ต้องซีเรียสอ่ะถามว่ามันคู่กันมันก็มีส่วนพี่เพราะว่าผมถามว่ารถแรงอะรถที่แรงที่สุดคือรถที่สมบูรณ์ที่สุดรถที่ลองเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เงินเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นนะพี่ไม่มีตังค์พี่จะหวังว่ารถพี่จะแรงเป็นไปไม่ได้ของทุกอย่างมันคือรถแข่งนะมันพร้อมพีชีพอะพี่จริงปะพี่ก็ทำรถแข่งอยู่พี่ก็รู้นะถ้าเราแบบไม่ไปพีคสุดของอุปกรณ์เลยเราจะรู้ได้ไงว่าแค่ไหนพังเพราะฉะนั้นรถแข่งมันก็ต้องสุดแหละพี่พังก็โยนทิ้งซื้อใหม่ไม่ต้องซีเรียสพี่มุมมองยังไงอะ ถามว่าชอบป่ะถ้าเอาจริงผมก็ชอบนะพี่มันดีนะว่าแต่ถามว่าถ้าเรามองในมุมมองคือความมันความสะใจมันดีพี่แต่เราก็ต้องดูว่าไอ้เล่นกันเนี่ยหรือเล่นแบบไหนถ้าไม่ใช่แบบรถเยอะแยะนะไปขับสวิตสวัสจนแบบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนมันก็ไม่ดีพี่แต่อย่างสมัยก่อนที่วิ่งกันสายหนึ่งอ่ะพี่ถ้าดึกรถมันน้อยๆแล้วจริงๆมันก็มันนะพี่ใช่ไหมตามใจวัยรุ่นนะคนชอบซิ่งอ่ะผมถ่ายคนที่ขับธรรมดามันก็อยากซิ่งกันทุกคนนะพี่แต่ใครจะกล้าพูดอ่ะแต่ถามว่ามันผิดกฎหมายว่าผิดจริงไม่เถียงแต่เราก็ไม่ใช่ว่าแบบที่ในโซเชียลตอนเนี้ยที่รถเยอะแยะไปแม่ซ้ายขวาอย่างนั้นมันก็สมควรให้เขาด่าพี่ใช่ปะเพราะมันอันตรายชาวบ้านเขาแต่ถ้าแบบดึกรถโล่งๆเราวิ่งคันเดียวอะก็เต็มที่เลยนะว่ะ เล่นเรือดีกว่ามั้งพี่เพราะรถยังไงเราก็มีรถถนนอยู่แล้วพี่ไม่ได้เลือกเป็นอาชีพเนี่ยถ้าเกิดต้องซ่อมรถก็ซ่อมเรืออย่างนั้นยากกว่าแล้วนี้เล่นเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเล่นเรือดีกว่าถ้าอย่างเรือที่ผมเอาไปแข่งนะพี่เรือข้อดีของเรือก็คือไม่มีนาฬิกาบอกว่าใครวิ่งกี่วิเรือที่เขาเล่นกันพี่เพื่อเดิมพันเอาตามตรงเลยใช่ใครเข้าเส้นก่อนก็ชนะก็แดกตังค์ใช่เหมือนรถวิ่งถนนเทื่อนอารมณ์เดียวกันเลยเรือเนี่ยมันตรงนี้พี่เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้พี่วิ่งกี่วิเรารู้แต่ว่าเราวิ่งกี่วิแค่นั้นแล้วเวลาไปแข่งเหมือนกับมันสนุกตรงที่มันเดิมพันกันง่ายเพราะไม่รู้ใครรถมันเห็นเวลาแต่เรือไม่เห็นไงพี่ใช่มันสนุกเรือเนี่ยถ้าที่พวกผมวิ่งอยู่มันก็เหมือนรถสเปซเฟรมดีๆพี่แม่งคือทุกอย่างโอเพนหมดพี่ก็ต้องเลือกเองว่าไอที่พี่ใส่เป็นแมทหรือเปล่ามันไม่ได้ว่าทำเครื่องให้แรงที่สุดแล้วก็จะเร็วที่สุดไม่ใช่พี่ต้องให้มันลงตัวที่สุดถึงจะดีที่สุดเยอะพี่เริ่มต้นก็6 หลักเลยพี่ต่อคู่นะไม่ใช่ทั้งหมดนะ1 รันนะพี่ใช่แล้วพี่2 ใน 3ไหมหรือว่าไม่มีพี่รันเดียวจบเลยเดียวเลย
ใช่ถ้ามีแก้ก็วางตังค์ไม่ไงพี่สูงถึง8 หลักไหมพี่ถ้ารวมหมดเลยนะผมว่าอาจจะถึงนะพี่ เขามีกรรมการมีกล้องตัดสินเลยพี่มีสมมติถ้าเสมอก็คู่ขี้อ่ะไม่รู้ใครอะกอกล้องพี่ถ้าเสมออีกก็แข่งใหม่พี่เพราะล่าสุดเนี่ยไปแข่งมาเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเสมอกันพี่เข้าเส้นแม่งกอกล้องกรรมการตัดสินไม่ได้ว่าใครแพ้ใครชนะกรรมการเลยบอกว่าไม่ได้ต้องแข่งใหม่ยากพี่เพราะมันต้องเหมือนกับทุกอย่างมันมีผลหมดอ่ะมันก็เหมือนอารมณ์เหมือนรถเฟรมเลยพี่เครื่องแรงเฟรมไม่ดีก็วิ่งไม่ได้พี่ช่วงล่างไม่ดีก็ลงพื้นไม่ได้อะไรเงี้ยเรือก็เหมือนกันเลยพี่แต่เรือมันก็จะกลายเป็นตัวเรือหางใบคนขับอุปกรณ์ส่วนควบอะทุกอย่างพี่มันต้องแมทมันถึงจะดีที่สุดแต่ถามว่าถ้าแค่ขับได้แบบไหนใส่ไปก็ขับได้พี่แต่ว่าเร็วไม่ดีที่สุดคลองแต่ละคลองน้ำไม่เหมือนกันพี่มันก็มีผลกับความหนักแรงของใบพัดไม่เท่ากัน แล้วก็สนามเนี่ยวันนี้ไม่มีลมน้ำเรียบกิ๊บเลยนะกับมีลมมีคลื่นริ้วๆเรือบางอู่วิ่งมีคลื่นดีวิ่งน้ำเรียบไม่ดีแต่เรือบางอู่วิ่งน้ำเรียบดีมีคลื่นไม่ดีก็มีพี่พวกนี้แม่งแบบลึกซึ้งอ่ะพี่แต่ทางที่มองหน้าตาเรือเหมือนกันพี่วิ่งไม่เหมือนกันนะตอบยากอะพี่บางทีบางคนเขาไม่เข้าใจมีลูกค้าบางคนที่โทรมาถามที่ผมบอกว่าเวลาสมมติโทรมาถามทำแล้วผมถามก่อนเลยพี่มีงบกี่บาทอะบางคนเขาก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมแม่งถามตังก่อนเลยว่ามีงบเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่พอเขาคุยกับเราอีกสักแป๊บนึงเขาจะเข้าใจอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยแต่คือมันต้องได้คุยกันมันถึงจะเข้าใจแต่ถ้าฟังเฉยๆบางทีก็ไม่รู้เรื่องบางทีเหมือนฟังคนอื่นเขาเล่าอะผมเจอลูกค้าบางคนบอกโอ้ยอย่าไปทำเลยช่างเบิร์ดแพงอะไรเงี้ยแต่คือผมอะเน้นซื้อของดีๆใส่รถเพื่อให้ลูกค้าเสียเงินครั้งเดียวแล้วก็ได้ของที่ดีที่สุดผมเน้นตรงนี้มากกว่าอย่างเทอร์โบเนี้ยอย่างผมขายเทอร์โบพี่เทอร์โบเฟกเนี้ยผมว่าพี่แพงนะแต่แม่งจบแน่พี่บูทเท่านี้ไม่พังแน่นอนแต่ถ้าพี่อยากได้ถูกกว่านี้ลูก3-4 พันมีนะพี่ใส่ได้นะแต่ผมไม่รับประกันนะพี่ถ้าบูทเท่านี้พังแน่เพราะผมเคยลองมาแล้วผมก็บอกอย่างนี้เลยแต่สุดท้ายลูกค้าจะใส่ไอ้3-4 พันหรือ7-8 พันก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกแล้วถ้ามันเสียหายมันพังลูกค้าก็จะตัดสินใจเอาเองไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาว่าผมทีหลังแล้วพอลูกค้าเขาฟังถึงตรงเนี้ยเขาจะเข้าใจอ๋อเป้าหมายเราคือแบบนี้เขาจะเข้าใจอ๋อพี่เอาแม่งของดีหน่อยดีกว่าหรือบางทีลูกค้าตัวถูกก็มีเขาบอกว่าพี่งบหมดว่าไม่ได้เอาแค่นี้ใส่ประคองให้วิ่งได้ก่อนแล้วเขาก็จะเหมือนกับรู้ว่ามันบูทเยอะไม่ได้มันไม่ทนก็ขับธรรมดาก่อนอย่างเงี้ยเพราะบางทีผมเคยเจอแบบลูกค้าที่เป็นหลายแบบอะบางคนที่กระเป๋าหนักพร้อมจ่ายแพงไม่ซีเรียสก็ได้แต่บางคนที่แบบเป็นรถวิ่งขายของตลาดนัดธรรมดาเทอร์โบเดิมพังเนี้ยซื้อเทอร์โบเดิมของรถรุ่นนั้นบางทีแพงอ่ะเขาก็มาซื้อถูกๆใส่ก็มีพี่แต่อันนี้เราก็ต้องคุยกันก่อนเฮ้ยพี่เป้าหมายพี่เป็นอย่างนี้นะพี่งบเท่านี้พี่ซื้อแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยลูกค้าบางทีบางคนอย่างพวกคนขายของธรรมดาผมเคยเจอรถขายตลาดนัดไม่กล้าเลี้ยวมาหาเรากลัวแพงแต่พอเขาเข้ามาเขาเข้าใจแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้เขาก็เหมือนเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ได้พวกเขาเนี่ยไปบอกลูกค้าคนอื่นต่อตอแหลพี่คุยกับเราอย่างหนึ่งแล้วแม่งไปเอาเราไปว่าเสียหายอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราอะคิดดีทำดีคนมันรู้ไปเองอะพี่แต่ถามว่ามันจะมีไหมไอ้พวกนั้นผมว่ามันก็คงมีอะแล้วผมก็คิดว่าแม่งมีทุกอู่พี่เพราะฉะนั้นเราเป็นยังไงเราทำดีไงเราก็ทำเองกันแล้วพี่ไม่ต้องสนใจไอ้พวกแบบส่วนน้อยอะมันมีนี่มาก่อนบางที่คาใจคือสมัยก่อนที่เราไปวิ่งอเมริกาตอนนั้นมันวิ่งได้ 8.227 เองแต่ทั้งที่เราวิ่งอยู่เมืองไทยวิ่ง 83-84อ่ะตอนนั้นเป้าหมายเราแม่งกะว่าแม่งวิ่ง7ที่นู่นเลยพี่อันนั้นคือแบบเฮ้ยแม่งไปที่อะไรเราแม่งแบบไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราไม่เคยไปเราเป็นทีมแรกเลยมันก็เหมือนกับทำให้เราไม่มีอะไรเตรียมตัวแล้วก็ตอนนั้นอ่ะคือที่ไปน่ะเครื่องพังแม่งไม่มีเครื่องอีกตัวนึงสำรองไงเราคิดว่าเอ้ยชิวแม่งเครื่องตัวเดียวก็เลยเหลือที่ไหนได้ไปถึงเอ็กซิเดนเลยรอบแรกก็เรียบร้อยเลยพังเลยยกเปลี่ยนตัวเลยพี่เพราะเราไม่มีอะไรไปไงแม่งตอนนั้นเราประมาทตรงที่เราคิดว่าแม่งตัวเดียวแม่งเหลือไงพี่แม่งตอนนั้นคิดว่าแม่งถ้ามีเครื่องอีกตัวนะพี่สบายเลยแล้วสมัยนั้นด้วยความที่ขีดความสามารถเราอะแม่งยังสู้สมัยนี้ไม่ได้เลยพี่มันก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่แม่งแบบเป้าหมายแม่งอยากวิ่ง7ที่นู่นนะพี่ไม่มีแล้วพี่เพราะถ้าอย่างเป็นรถแข่งเนี้ยวิ่ง8 คันแรกวิ่ง7 คันแรกวิ่ง6 คันแรกแล้วพี่ก็แค่นี้ก็โหผมว่าโอเคแล้วแหละแต่เอาเมื่อกี้5พี่โอ้5คงแม่งไม่รู้อะพี่เอ้ย5คงแม่งมันต้องคอรอมีนายทุนสีเทาแล้วมั้งพี่แม่งเพราะว่ารถแข่งอะพี่แล้ว
มันก็เหมือนแม่งต้องกล้าซื้อกล้าลองทุกอย่างพี่มันถึงจะเร็วอันเนี้ยแม่งตอบยากพี่ไม่รู้ไงแล้วถามว่า5 วิโอ้โหไม่หมู่มั้งพี่เบนซินยังเหนื่อยเลยพี่5 วินะว่า แล้วคิดว่าในอนาคตจะมีคนทำถึงไหม ผมว่าคงถึงแหละพี่นะไม่ได้ว่าเลยพี่แม่สมัยก่อนดีเซลแม่งพวกบอกวิ่ง8ไม่ได้เป็นไงแม่งก็8ได้พอ8ไม่ได้บอก7ไม่ได้หรอกนะแม่งก็7ได้พี่6แม่งก็ยัง6แล้วเลยพี่มันก็ไปเรื่อยๆพี่อย่างเบนซินก็พัฒนาไปเรื่อยๆแต่ผมว่าดีเซลจะไปแซงเบนซินผมว่ายากถ้ามันเป็นเวทเล็กๆนะยังไม่แน่กำกึ่งแต่ถ้าเวทใหญ่ๆผมก็สู้เบนซินไม่ได้หรอกพี่ถ้าเป็นดีเซลโอ้โหต้องเครื่องบินเลททั้งตัวพี่แล้วก็เหมือนความจุเยอะๆหน่อยเพราะแล้วก็ผมเคยเอาเครื่องรถสไลด์4HK มาใส่ไงแต่น่ะก็คือประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เราคิดว่าแม่งเครื่องใหญ่ยังไงก็แรงแต่แม่งพอเราทดลองมาจริงๆเราถึงเจอปัญหาว่าเครื่องแม่ง4 สูบข้อเสียมันคือพี่หัวฉีดก็มีแค่4 หัวอยู่ดีเป็นเบนซินเงี้ย1 สูบมันสามารถเบิ้ลหัวฉีดได้เบิ้ล2เบิ้ล3ได้แต่ดีเซลเราไม่ได้ทำไม่ได้แล้วก็เคยลองนะพี่ฉีดเชื้อเพลิงแม่งจากทอยดีเข้าไปเลยแม่งก็ใช้ไม่ได้พี่ดีเซลมันจุดระเบิดไม่ได้ไงโหพี่สารพัดจริงพวกผมพี่เลนแม่งแทบจะแม่งเหมือนกับอีกอย่างที่ไม่ได้ลองคือใส่หัวเทียนนะพี่จริงโน่ทำไมโธ่ไปเชื่อพี่ไปถามช่างอู๋ช่างอ่องจริงตะก้อนแม่งเอาซื้อรถมือสองมาคันพี่มาลองแม่งฝังหัวฉีดไว้ข้างนอกเอากล้องมาใส่พี่สารพัดทำยังไงก็ได้ให้เพิ่มปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงได้พี่สมัยก่อนเพราะว่าสมัยนั้นคือหัวฉีดไม่มีแล้วเรารู้แล้วว่าเนี่ย4 สูบเนี่ยมันใส่ได้แค่4 หัวฉีดมันเพิ่มไม่ได้เราก็แม่งสารพัดพี่เอาหัวฉีดมาฉีดโซล่าเข้าไปเลยฉีดเบนซินผสมไปฉีดแอลกอฮอล์สารพัดพี่ยังไงมันก็ไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะเจอปัญหาไปต่อไม่ได้เอากลับเปลี่ยนอีกทางนึงสารพัดพี่แล้วพออีตอนเครื่องใหญ่ผมถามมันแรงไหมทนไหมแรงทนแต่แม่งน้ำหนักเยอะแล้วก็รอบเครื่องสูงไม่ได้พี่レスปอนไม่ดีแม่งก็ไปเจอติดตรงนั้นมันก็สุดท้ายแม่งก็ต้องถอยกลับมาแม่งมันเลยกลายเป็นแบบมันถ้ามันจะเร็วกว่านี้มันก็คงต้องเครื่องบินเลทจริงๆแล้วพี่นะซึ่งแม่งงบประมาณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม่งก็ต้องอยู่ที่นายทุนแล้วพี่ทีเนี้ยผมว่าถามว่าแรงกว่านี้ผมว่ามันแรงได้แหละพี่ดู 2J ดิเมื่อก่อน1,000 ม้าก็เยอะแล้วสมัยนี้ 2,000 ม้านี่หมู่เลยฝรั่งแม่งไป 3,000 ม้าแล้วอย่าง 4JJ เรามันก็ได้เหมือนกันพี่แต่มันถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องแบบของครบแบบนั้นนะถึงจะไปได้ผมว่า 1,500 ม้าก็คงทำได้ไม่ยากหรอกพี่ใครก็ได้ครับดีเซลนะนี่เลยจ็อบมนตรีเลยพี่ จ็อบมนตรีเลยพี่มีคำถามอะไรอยากขอถามพี่ดอนไหมพี่ อยากถามอะไรก็อยากถามความรู้สึกเขาเมื่อก่อนมากกว่าที่วิ่งเทพนครโดนผมแดกไปใช่ จริงพี่สนามแรกเลยสนามนะที่เทพนครเปิดใหม่เลยผมกินเข้าไปตี๊ดเดียวก็รถนี่แหละที่ทำรถทำเรือเหมือนเดิมครับแต่ก็คือผมคนจะมาทำกับช่างเบิร์ดกลัวแพงแต่คือจริงๆเราทำงานตามงบประมาณของลูกค้าตั้งงบไว้เท่าไหร่เรามาคุยกันทำตามงบเขาแล้วมันก็จะจบในงบที่ลูกค้าตั้งไว้แล้วก็ได้ความแรงตามที่เขาอยากได้แล้วงบไม่บานปลายพี่ประมาณนี้ครับช่องทางก็การติดต่อกับ Facebook ครับสุประโชคลีเลิศพันชัยถ้าเพจก็เบอร์หลัก5ไทยแลนด์กับช่างเบอร์หลัก5เบอร์โทรก็0865591959ครับถ้าเมมเบอร์ก็ไลน์เด้งเลยพี่ถ้าไม่เด้งก็เบอร์โทรใส่ไป ID ไลน์พี่ทักไลน์มาคุยก็ได้ครับ